ดื้อไหมเราเนี่ย เราก็ดื้อด้วยดิ เป็นไงล่ะทีนี้ ว้าวุ่นเลยอะ ว้าวุ่นเลย เดี๋ยวแม่พ่อรู้เป็นไงบ้างอะ แม่ก็ด่าป๊าก็ดุ จริงอะเขาห้ามอะไรบ้างล่ะ แต่ก็ไม่ซื้อขนมให้กินหรอก พ่อกับแม่บอกว่ายังไงนะ แม่บอกที่เอาไปปล่อยวะ จะเอาไปปล่อยวัด อุ้ยน่าสงสารจังเลยอะแล้วไปอยู่วัดเป็นยังไงบ้างอะ หลวงปู่ยังไม่เอาเลยอะ หลวงปู่ก็ไม่เอา โอ้